ฮะบรรยากาศน่าจะตึงเครียดน่าดูนะครับใช่ครับ คือ CEO กำลังนั่งเหงื่อตกเลย เพราะว่าเพิ่งค้นพบว่าพนักงานในองค์กรเนี่ยเอาข้อมูลแผนธุรกิจลับสุดยอดไปป้อนใส่โมเดลภาษาแบบสาธารณะ เพื่อที่จะช่วยสรุปรายงาน โหอันนี้คือฝันร้ายของคนทำธุรกิจเลยนะครับเนี่ยเรื่องข้อมูลรั่วไหลแบบนี้ถูกต้องครับ ความตื่นตระหนกเรื่องข้อมูลรั่วไหลแบบนี้นี่แหละที่กำลังพลิกโฉมกระแสเงินสดในโลกเทคโนโลยีระดับองค์กรใหม่ทั้งหมดเลยท่ามกลางการตั้งคำถามของตลาดนะว่าองค์กรต่างๆกำลังพลานงบประมาณไปกับระบบปัญญาประดิษฐ์โดยที่ไม่ได้มูลค่าทางเศรษฐกิจกลับคืนมาเลยหรือเปล่าอืมเป็นคำถามที่นักลงทุนเถียงกันหนักมากช่วงนี้เลยแต่ว่ายักษ์ใหญ่ซอฟต์แวร์องค์กรที่มีตัวย่อบนกระดานว่า PLTR หรือ Palantir Technologies Inc. เนี่ยเพิ่งจะส่งใบเสร็จรับเงินไตรมาส 2 ที่ทำสถิติเติบโตสูงสุดในประวัติศาสตร์บริษัทถึง93%เลยนะเพื่อเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยว่าระบบปฏิบัติการ AI ของพวกเขาเนี่ยคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนกระแสความเห่อเทคโนโลยีให้กลายเป็นกำไรเนื้อได้จริงครับสิ่งที่น่าทึ่งมากๆตรงนี้ก็คือภาพสะท้อนความกลัวในระดับองค์กรเนี่ยมันถูกเปลี่ยนมาเป็นแรงซื้อได้อย่างชัดเจนมากเลยค่ะคือตอนนี้วงการเทคโนโลยีเขากำลังเถียงกันอย่างหนักเลยเนาะว่าการลงทุนมหาศาลเพื่อสร้าง AI เนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันจะสร้างผลตอบแทนกลับมาเป็นตัวเลขในบรรทัดสุดท้ายได้จริงหรือเปล่าฮะซึ่งก็คือเรื่องของกำไรนั่นเองใช่ค่ะซึ่งข้อมูลทางการเงินล่าสุดที่พวกเรากำลังจะเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยล่ะค่ะว่าถ้าองค์กรแก้โจทย์ถูกจุดมันทำเงินได้มหาศาลจริงๆค่ะเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่าครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกรายงานทางการเงินไตรมาส 2 ล่าสุดของทาง Palantir แบบถึงแก่นกันเลยเพื่อถอดรหัสผลการดำเนินงานที่ต้องบอกว่าเอาชนะคาดการณ์แบบถล่มทลายในทุกมิติน่าสนใจมากค่ะแต่ว่าก่อนจะไปดูตัวเลขผมอยากชวนคุยเรื่องแนวคิดหนึ่งก่อนที่เรียกว่าอธิปไตยทางปัญญาประดิษฐ์หรือ AI sovereignty ครับคำนี้กำลังมาแรงเลยค่ะช่วงนี้ใช่ครับคือถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆองค์กรขนาดใหญ่เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าการเอาข้อมูลลับไปฝากไว้กับสมองกลสาธารณะเนี่ยมันอันตรายเกินไปเหมือนยื่นความลับบริษัทให้คนแปลกหน้าฟรีๆเลยนะคะแบบนั้นเลยครับพวกเขาเลยต้องการสร้างป้องปราการไขแดงของตัวเองเป็นแบบสมองกลส่วนตัวที่พวกเขาต้องควบคุมได้100%มันมีกลไกเบื้องหลังยังไงบ้างครับทำไมจู่ๆแนวคิดนี้ถึงกลายเป็นตัวจุดระเบิดรายได้ขนาดนี้คือกลไกเบื้องหลังเนี่ยมันคือการเปลี่ยนผ่านการใช้ AI เป็นแค่แชทบอทถามตอบแบบทั่วๆไปมาสู่การเป็นระบบปฏิบัติการหลักขององค์กรเลยค่ะระบบปฏิบัติการหลักเลยนะครับใช่ค่ะลองนึกภาพตามนะคะว่าโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLMs ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ทงพลังมากๆแต่มันดันไม่มีพวงมาลัยไม่มีเบรกแล้วก็ไม่รู้ทิศทางของถนนเลยเห็นภาพเลยครับคือแรงเยอะแต่ควบคุมไม่ได้ถูกต้องค่ะสิ่งที่องค์กรต้องการเนี่ยไม่ใช่แค่ความฉลาดในการแต่งกลอนหรือเขียนโค้ดนะคะแต่พวกเขาต้องการให้ AI ตัวเนี้ยเขาไปดึงข้อมูลคลังสินค้าข้อมูลบัญชีหรือข้อมูลลูกค้าที่มันกระจัดกระจายอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆของบริษัทมาประมวลผลร่วมกันอย่างปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับแน่นอนค่ะต้องปลอดภัยแบบสุดๆโดยที่โมเดลนี้จะต้องไม่แอบจำข้อมูลความลับพวกนี้ไปบอกบริษัทคู่แข่งเด็ดขาดนี่แหละค่ะคือคำว่าอธิปไตยทางปัญญาประดิษฐ์เข้าใจแล้วครับมันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ครอบตัว AI เอาไว้ด้วยกฎระเบียบขององค์กรนั้นๆอย่างเบ็ดเสร็จเลยค่ะซึ่งพอองค์กรต่างๆตระหนักว่าพวกเขาไม่สามารถสร้างระบบที่มันซับซ้อนและก็ปลอดภัยขนาดนี้ได้ด้วยตัวเองเม็ดเงินมันเลยไหลไปหาคนที่สร้างระบบนี้เตรียมไว้ให้แล้วอย่างบริษัทนี้ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะนี่คือจุดที่ทำให้พวกเขาโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยถ้าอย่างนั้นเรามากางตัวเลขทางการเงินเชิงประจักษ์ประจำไตรมาส 2กันเลยดีกว่าครับตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าผมต้องเพ่งดูกันหลายรอบทีเดียวเป็นยังไงบ้างคะตัวเลขคือรายได้รวมเนี่ยกระโดดไปแตะที่ระดับ 1.935 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับโตขึ้น93%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโหเกือบเท่าตัวเลยนะคะนั่นใช่ครับแล้วตั้งวัดเทียบแบบไตรมาสต่อไตรมาสก็ยังบวกขึ้น19%อีกชนะคาดการณ์ของทางฝั่ง Wall Street ไปแบบไร้ข้อกังขาเลยเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งมากจริงๆค่ะแต่จุดที่ผมติดใจนะแล้วก็อยากให้ช่วยวิเคราะห์กลไกของมันหน่อยคือบรรทัดที่เป็นกำไรครับบรรทัดสุดท้ายเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะก
กำไรสุทธิตามมาตรฐาน GAAP เนี่ยทำได้ถึง 1.062 พันล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นอัตรากำไรสุทธิที่สูงถึง55%เลยนะคะ เป็นอัตรากำไรที่สูงปรี๊ดมากเลยค่ะ คือผมสงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับ ในโลกของธุรกิจซอฟต์แวร์เนี่ย ถ้าคุณโตระดับเกือบ 100% ขนาดนี้ ปกติคุณต้องกำลังเผาเงินมหาศาลไปกับทางจ้างเซลล์แล้วก็พวกการทำโฆษณาการตลาดไม่ใช่หรือครับ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากเลยค่ะ เพราะว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์ของธุรกิจซอฟต์แวร์แบบดั้งเดิมเนี่ย การเร่งเครื่องเพื่อขยายฐานลูกค้า มันมักจะแลกมาด้วยการขาดทุนจากการอัดฉีดงบการตลาดหนัก ใช่ครับ ปกติเราจะเห็นขาดทุนบานเบอร์เลยช่วงแรก ๆ แต่งี้นะคะ กลไกที่ทำให้บริษัทนี้ทำอัตรากำไรสุทธิได้ถึง55%เนี่ย มันมาจากสิ่งที่เรียกว่า zero marginal cost ค่ะ ฮะ ต้นทุนส่วนเพิ่มเป็นศูนย์เหรอครับ ใช่ค่ะ ต้นทุนส่วนเพิ่มที่แทบจะเป็นศูนย์เมื่อระบบมันสมบูรณ์แล้ว คืออย่างนี้นะคะ ในช่วง 10 ปีแรกเนี่ย บริษัทนี้เขาทุ่มเงินและทรัพยากรระดับมหาศาลเลย ไปกับการสร้างโครงสร้างสถาปัตยกรรมข้อมูลพื้นฐาน หรือที่พวกเขาเรียกว่า ontology ค่ะ เหมือนสร้างรากฐานไว้แน่นหนามากๆก่อน ถูกต้องค่ะโคบขัดฟอร์มตัวนี้มันเสถียรปุ๊บ แล้วถูกนำไปใช้ร่วมกับตัว AI วันนี้เวลาที่พวกเขาได้ลูกค้ารายใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล หรือว่าธนาคารใหญ่ๆ พวกเขาไม่ต้องเริ่มเขียนโค้ดใหม่ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ อ๋อ คือหยิบของที่มีไปสวมได้เลย ใช่ค่ะ แค่เอาแพลตฟอร์มที่มีอยู่ไปสวนทับระบบของลูกค้าได้เลย ต้นทุนหน้าบ้านในการให้บริการลูกค้าใหม่เนี่ย มันก็เลยต่ำมากๆ ฮะ ทีนี้รายได้ที่รับเข้ามาใหม่มันเลยไหลทะลุลงมาเป็นกำไรสุทธิในบรรทัดสุดท้ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยล่ะค่ะ แปลว่ายิ่งขยายสเกลโครงสร้างต้นทุนก็ยิ่งบางลงเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ นี่คือข้อได้เปรียบที่น่ากลัวมาก ซึ่งตัวเลขมันก็สะท้อนออกมาในกำไรต่อหุ้นปรับลดหรือ adjusted EPS ด้วยนะครับ ที่ออกมาตั้ง 0.41 ดอลลาร์สหรัฐ เอาชนะคาดการณ์ที่ 0.33 ดอลลาร์สหรัฐไปไกลเลย แถมกำไรจากการดำเนินงานปรับปรุงก็ซัดเข้าไปตั้ง 1.194 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้คิดเป็นอัตรากำไรจากการดำเนินงานที่สูงถึง62%เลยนะคะ 62%เลยเหรอครับเนี่ย แล้วที่น่าประทับใจกว่าเรื่องกำไร คือเรื่องของกระแสเงินสดครับ สร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้ 1.216 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีกระแสเงินสดอิสระปรับปรุงหรือ adjusted free cash flow เนี่ยสูงถึง 1.220 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลย ว้าว กระแสเงินสดไหลมาเทมาจริงๆค่ะ ครับ ซึ่งมันก็ไปดันยอดเงินสดและตัวเงินคลังสะสมในมือเนี่ยทะลุ 9.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว แถมที่สำคัญคือปราศจากหนี้สินระยะยาวโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ โอ้โห สถานะการเงินแบบนี้ ในยุคที่ดอกเบี้ยยังมีความผันผวนแบบนี้ ถือว่าเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆเลยค่ะ การมีเงินสุด 9.2 พันล้านดอลลาร์แบบไร้หนี้เนี่ย มันหมายความว่าบริษัทมีความคล่องตัวสุดๆเลยนะคะ คล่องตัวยังไงบ้างครับ ก็คือจะเข้าซื้อกิจการเพื่อฮุบเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าจะลงทุนมหาศาลในเซิร์ฟเวอร์เพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มต่อไป ก็ทำได้ทันทีเลยค่ะ โดยไม่ต้องงอสถาบันการเงินเลย แบบเงินสดล้นมือพร้อมลุยทุกเมื่อ ใช่ค่ะ และตรงนี้แหละค่ะที่นำไปสู่ตัวชี้วัดประสิทธิภาพเทคระดับโลกที่เป็นปรากฏการณ์เลย นั่นก็คือ Rule of 40 Score ค่ะ ตัวเลขนี้แหละครับที่ผมเห็นในรายงานแล้วสะดุดตามากๆ คือ Rule of 40 Score เนี่ยพุ่งแตะระดับ New High ที่155 เลยนะ เป็นตัวเลขที่บ้าไปแล้วจริงๆค่ะ อยากให้ช่วยอธิบายกลไกของกฎนี้หน่อยครับว่ามันชี้วัดอะไรแล้วทำไม155 ถึงเป็นเรื่องที่แทบจะแหกกฎแรงโน้มถ่วงทางการเงินเลย ได้เลยค่ะ คือกฎของเลข 40 หรือ Rule of 40 เนี่ย มันเป็นดัชนีชี้วัดสุขภาพของบริษัทซอฟต์แวร์แบบสมัครสมาชิกค่ะ วิธีคิดก็ง่ายๆเลย คือเอาอัตราการเติบโตของรายได้มาบวกกับอัตรากำไรกระแสเงินสดอิสระค่ะ เอา2ตัวนี้มาบวกกัน ใช่ค่ะ ที่มันสำคัญก็เพราะว่า 2 ตัวนี้มันคือการชักเย่อกันตามธรรมชาติค่ะ ถ้าคุณอยากโตเร็ว คุณก็ต้องทุ่มเงินลงทุนเยอะ Margin กระแสเงินสดคุณก็จะลดลงถูกไหมคะ คุณว่าพวกสตาร์ทอัพชอบเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณอยากมีกระแสเงินสดเยอะๆ คุณก็ต้องลดการลงทุนลง ซึ่งมันก็จะทำให้บริษัทโตช้าลง ทฤษฎีเขาเลยบอกไว้ว่า ถ้าบริษัทไหนรักษาสมดุล จนตัวเลข 2 ตัวนี้บวกกันแล้วเกิน 40% เนี่ย แปลว่าบริหารจัดการได้ยอดเยี่ยมมากแล้วค่ะ แค่ 40 ก็ถือว่าเก่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 40 นี่คือมาตรฐานทองคำเลย แต่สำหรับรายงานฉบับนี้ อัตราการเติบโต93%บวกกับมาจิ้นกระแสเงินสดที่62%มันทะลุไปถึงระดับ155%เลยค่ะ โห155%ใช่ค่ะ มันแปลว่าบริษัทนี้สามารถวิ่งสปรินต์ด้วยความเร็วสูงสุด โดยที่ไม่สูญเสียพลังงานเลย ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายได้ยากมากเลยนะคะ ด้วยทฤษฎีธุรกิจแบบเก่าเนี่ย เห็นภาพชัดเจนเลยครับ พอเครื่องยนต์การเงินทำงานได้ทรงพลังระดับนี้ เราต้องมาแกะโครงสร้างกันต่อแล้วว่า แล้วใครล่ะ คือคนที่จ่ายเงินให้พวกเขา ปรากฏว่าหัวหอกสำคัญเลย คือตลาดสหรัฐอเมริกาครับ ตลาดบ้านเกิดเขานี่เอง ครับ รายได้รวมในสหรัฐโตข้ามเท่าตัวไปแต่ 1,573 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือบวกขึ้นมา115%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง81%ของพอร์ตรวมเลยนะครับ สัดส่วนเยอะมากๆเลยค่ะ พึ่งพาสายรัฐเป็นหลักเลย แต่ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจสุดๆ คือ มันทำลายภาพจำเก่าๆจนหมดสิ้นเลย เพราะธุรกิจฝั่งพาณิชย์สหรัฐหรือ US Commercial เนี่ยระเบิดการเติบโตถึง149%เมื่อเทียบรายปี ทะลุระดับ764ล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมฐานลูกค้าก็ยังเพิ่มขึ้น35%แต่653รายด้วย ว้าว ภาคธุรกิจแห่กันมาใช้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ตัวนี้ผมมีข้อสงสัยนิดนึงครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเรารู้จักบริษัทนี้ในฐานะเหมือนเป็นอาวุธลับของกระทรวงกลาโหมหรือผู้หน่วยข่าวกรอง เอาไว้สืบหาข้อมูลลับเชิงลึกตามล่าผู้ก่อการร้ายอะไรทำนองนั้น ใช่ค่ะ ภาพจำเขาคือเป็นซอฟต์แวร์สายลับเลย แล้วทำไมจู่ๆธุรกิจฝั่งพาณิชย์หรือผู้บริษัทเอกชน ถึงหันมาใช้ระบบแบบนี้กันอย่างบ้าคลั่งนะครับ มันไปตอบโจทย์อะไรที่ระบบซอฟต์แวร์องค์กรทั่วไปทำไม่ได้ มากๆ เช่น สัญญาณโทรศัพท์ การโอนเงิน หรือภาพถ่ายดาวเทียม พวกนี้มันถูกพิสูจน์แล้วค่ะว่า สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับโลกธุรกิจได้แบบไร้รอยต่อเลย ประยุกต์ยังไงครับ จากตามล่าผู้ร้ายมาสู่การทำธุรกิจ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ โรงงานผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่ที่จู่ๆเจอพายุเข้าทำให้ชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์เนี่ยส่งมาไม่ทัน ระบบซอฟต์แวร์องค์กรแบบเก่ามันอาจจะแค่แจ้งเตือนรายงานว่าของขาดสต็อกหมด แค่บอกว่าของหมดเฉย ใช่ค่ะ แต่ระบบปฏิบัติการที่รวมเอา AI Sovereignty เข้าไปแบบนี้เนี่ยมันสามารถประมวลผลข้อมูลโลจิสติกแบบเรียลไทม์พร้อมๆกับข้อมูลสภาพอากาศ แล้วก็เสนอแนะทางเลือกในการสับเปลี่ยนชิ้นส่วน จากคลังสินค้าที่อื่น เพื่อไม่ให้สายพานการผลิตต้องหยุดชะงักได้ทันทีเลยค่ะ ๆ โอ้โห คือคิดแก้ปัญหาให้เสร็จสับเลย ตัดพลังงานใหญ่ๆ เขายอมควักกระเป๋าจ่ายแพงๆ เพราะมันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์รายงานผลหน้าจอ แต่มันคือสมองกลที่ช่วยตัดสินใจในภาวะวิกฤตได้เลยค่ะ เข้าใจเลยครับ พอเทียบเรื่องการหาเครือข่ายผู้ก่อการร้าย กับการหาคอขวดในระบบซัพพลายเชนแบบนี้ มันคือปัญหาทางคณิตศาสตร์แบบเดียวกันเป๊ะเลย แค่เปลี่ยนชุดข้อมูลเท่านั้นเอง ใช่เลยค่ะ คอนเซ็ปต์เดียวกันเป๊ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าฝั่งรัฐบาลสหรัฐจะแผ่วลงนะครับ เพราะธุรกิจฝั่ง US Government ก็ยังทำรายได้ขยายตัวถึง90%แต่809ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการขยายสัญญาใช้งานแพลตฟอร์มการรบ และระบบวิเคราะห์ข้อมูลทางทหาร ก็ยังโตได้อย่างแข็งแกร่งคู่ขนานกันไปเลยนะคะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องสัญญา เรามีสถิติการปิดสัญญาใหม่ในไตรมาสหรือตัว Deal Execution ที่น่าสนใจมากครับ คือในไตรมาสเดียวเนี่ยปิดสัญญามูลค่า$1 ล้านขึ้นไปได้ถึง220ดีลเลย โห 220ดีลเลยเหรอคะ ครับ แบ่งเป็นดีลระดับ$5 ล้านเนี่ย98ดีลแล้วก็ดีลใหญ่ระดับ$10 ล้านขึ้นไปถึง73ดีลเลยครับ ว้าว ลูกค้ากระเป๋าหนักทั้งนั้นเลยนะคะ ใช่ครับ จนมันไปดันสถิติมูลค่าสัญญารวมที่ปิดได้ในไตรมาสหรือ TCV เนี่ยให้พุ่งสูงถึง$3.373 พันล้านสหรัฐเติบโต49%โดยเป็นสัญญาฝั่งพาณิชย์สหรัฐทำนิวไฮที่$2.132 พันล้านสหรัฐโตไปตั้ง15%เลยครับ เป็นสถิติที่น่าขนลุกมากค่ะ แต่มีอีกตัวเลขนะที่ผมอยากให้ช่วยขยายความครับ คือคำว่ายอดสัญญาคงเหลือฝั่งพาณิชย์สหรัฐหรือ US Commercial RDV ที่มันพุ่งไปถึง 6.238 พันล้านสหรัฐโตขึ้น24%ไอ้คำว่ายอดสัญญาคงเหลือเนี่ยในทางปฏิบัติมันการันตีความมั่งคั่งให้บริษัทได้ขนาดไหนครับ เป็นจุดที่นักวิเคราะห์จับตามองกันมากเลยค่ะ คำว่ายอดสัญญาคงเหลือหรือ RDV เนี่ยย่อมาจาก remaining deal value ค่ะ ให้มองง่ายๆว่ามันคือท่อนน้ำเลี้ยงระยะยาวของบริษัทเลยนะคะ ท่
ท่อนนำเลี้ยงระยะยาว ฟังดูมั่นคงมากเลยครับ เซ็นสัญญาไปแล้วว่ายอมจ่ายแน่นอน แต่ทางบริษัทยังไม่สามารถลงบัญชีรับรู้เป็นรายได้ในไตรมาสนี้ได้ค่ะ เอ้าทำไมล่ะครับในเมื่อเซ็นกันไปแล้ว ก็เพราะว่าบริษัทมันยังส่งมอบไม่ครบตามระยะเวลาในสัญญาน่ะสิคะอาจจะเป็นสัญญา3ปีหรือ5ปีอะไรแบบเนี้ยกลไกตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นเสน่ห์อันหอมหวานของหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์องค์กรหรือ Enterprise SaaS อืมมันเป็นโมเดลที่กินยาวๆสินะครับ ใช่ค่ะ แล้วเมื่อลูกค้าติดตั้งระบบที่ซับซ้อนขนาดนี้ เข้าไปฝังรากลึกในองค์กรตัวเองแล้วเนี่ย การจะถอดถอนระบบออกหรือ switching cost มันเจ็บปวดแล้วก็ใช้เวลานานมากๆ คือเปลี่ยนระบบทีหนึ่งพนักงานบ่นกันละงมแน่ ถูกต้องค่ะ อัตราการยกเลิกสัญญาหรือ churn rate มันก็เลยต่ำมากๆ ดังนั้นไอ้เจ้า RDV ก้อนนี้เนี่ย มันจึงเป็นเหมือนการการันตีรายได้ในอนาคต ที่บริษัทสามารถนอนกอดไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นฐานข้อมูลชั้นดีเลยล่ะ ที่ทำให้ผู้บริหารกล้าฟันธงทิศทางในอนาคตได้ ๆฮะซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปสู่เรื่องการประกาศปรับเพิ่มเป้าหมายผลการดำเนินงานทั้งปี หรือ Guidance Upgrade ทันทีเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ สอดคล้องกันเป๊ะเลย คือท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจมหาภาคที่หลายๆ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เขายังบ่นกันเรื่องกำลังซื้อที่ชะลอตัว แต่ฝ่ายบริหารของที่นี่กลับประกาศปรับเพิ่มเป้ารายได้รวมทั้งปีขึ้นไปเป็น 8.150 ถึง 8.158 พันล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นการเติบโตระดับ82%เลยนะครับ ส่วนกระแสเศรษฐกิจโลกสุดๆเลยค่ะ และที่ดุดันที่สุดเลยคือเป้ารายได้ฝั่งพาณิชย์สหรัฐที่ถูกปรับขยับขึ้นให้เติบโตอย่างน้อย134ทะลุระดับ 3.424 พันล้านดอลลาร์สหรัฐไปเลย ส่วนเป้ากระแสเงินสดอิสระปรับปรุงก็ขยับขึ้นสู่กรอบ 4.5 ถึง 4.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ปรับเป้าขึ้นกันทุกบรรทัดเลยนะคะเนี่ย สำหรับไตรมาส 3 ที่กำลังจะมาถึง ก็ประเมินว่าจะขยายตัวต่อเนื่องอยู่ในกรอบ 2.160 ถึง 2.164 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การที่บริษัทกล้าปรับเป้าหมายส่วนกระแสแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราคะ ถ้าเรามองเชื่อมโยงไปที่ภาพใหญ่นะคะ มันบอกถึงสิ่งที่ในวงการเทคโนโลยีเขาเรียกว่า visibility หรือว่าทัศนวิสัยทางธุรกิจค่ะ ทัศนวิสัยทางธุรกิจช่วยอธิบายเพิ่มนิดนึงครับ คือการมี RDV หรือยอดสัญญาคงเหลือตุนไว้เต็มหน้าตักขนาดนี้เนี่ย มันทำให้ผู้บริหารต้องมานั่งใช้ความรู้สึก หรือมานั่งเดารายได้ไตรมาสหน้าเลยค่ะ พวกเขามีปฏิทินที่แม่นยำอยู่ในมือเลย ว่าเงินจะโอนเข้ามาก้อนละเท่าไหร่ในเดือนไหนบ้าง เหมือนเห็นอนาคตล่วงหน้าเลย ใช่ค่ะ ทัศนวิสัยที่ชัดเจนราวกับมองผ่านลูกแก้วคริสตัลแบบนี้เนี่ย มันเกิดจากกระแสความกลัวตกขบวน AI sovereignty ค่ะ องค์กรต่างๆ ตอนนี้คือไม่กล้าชะลอการลงทุนในระบบนี้เลย เพราะกลัวจะโดนคู่แข่งทิ้งห่างใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ถ้ารอให้คู่แข่งทำระบบสำเร็จก่อนเนี่ย ตัวเองอาจจะสูญเสียความได้เปรียบทางการแข่งขันไปตลอดกาลเลย แรงกดดันตรงนี้ล่ะค่ะ มันบังคับให้เกิดการเร่งเซ็นสัญญาแบบหน้ามืดตามัวกันเลยทีเดียว พอผลประกอบการออกมาแข็งแกร่ง แล้วก็มีทัศนวิสัยที่สว่างสดใสขนาดนี้ ปฏิกิริยาของตลาดหุ้นก็เป็นไปตามกลไกเลยครับ คือราคาหุ้นในช่วงการซื้อขายนอกเวลาทำการหรือ after hours เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นทันที ตอบรับความเชื่อมั่นของนักลงทุนแบบเต็มตลาดตอบรับข่าวดีแบบรวดเร็วมากค่ะ ๆ เมื่อเราไปดูโครงสร้างทางเทคนิคจากแบบจำลองเชิงสถิติ จะเห็นเลยครับว่าราคาหุ้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นที่ทรงพลังมาก หรือที่เรียกว่า strong uptrend ครับ กราฟสวยว่างั้นเถิดค่ะ ใช่ครับ โดยมีระดับแนวรับสำคัญเชิงกลยุทธ์ทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับ สร้าง margin of safety เอาไว้ได้อย่างดี และมีแนวต้านสำคัญที่กำลังรอการทดสอบเพื่อทะลุทำจุดสูงสุดใหม่ครับ ทางเทคนิคถือว่าดูดีมากเลยนะคะ แต่ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะตั้งคำถามท้าทายสักหน่อย คือแม้ตัวเลขทุกอย่างมันจะดูสมบูรณ์แบบ แต่การประเมินมูลค่าหรือ valuation ของหุ้นตัวนี้เนี่ยมันเทรดกันบนระดับพรีเมียมที่สูงลิบหลิว ค่า PE นี่คือทะลุฟ้าไปแล้ว มันไม่ใช่อาการของฟองสบู่ AI หรอกเลยครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือการลงทุนในจุดนี้มันเหมือนการซื้อรถซูเปอร์คาร์เลยนะ คุณต้องจ่ายพรีเมียมในราคาที่สูงลิ่วเมื่อเทียบกับรถทั่วไป ถ้าบริษัทสะดุดแค่นิดเดียวมันจะไม่กลายเป็นหายนะเลยหรอครับ นี่แหละค่ะนำมาสู่คำถามสำคัญที่ว่าขอโทษค่ะนี่นำมาสู่คำถามสำคัญที่ว่า แม้ค่าตัวมันจะแพงลิบลิ่วแต่ตราบใดที่เครื่องยนต์ยังคงส่งมอบ Rule of 40 ที่ระดับ 155 ได้ แล้วก็ยังเติบโตระดับ 100% ได้ ตลาดก็พร้อมจะให้มูลค่าความคาดหวังนี้ต่อไปค่ะ คือตราบใดที่ยังวิ่งเร็วตลาดก็ยอมจ่าย ใช่ค่ะ แต่กลไกที่อยู่เบื้องหลังความน่ากลัวของการประเมินมูลค่าที่สูงปรี๊ดขนาดนี้ มันคือสิ่งที่เรียกว่า the valuation treadmill
หรือลู่วิ่งของการประเมินมูลค่าค่ะ รู้วิ่งเหรอครับ มันทำงานยังไงครับ อธิบายง่ายๆเลยนะคะ มูลค่าหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมันถูกคำนวณมาจากการคาดการณ์กระแสเงินสดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกหลายปีข้างหน้าเลยค่ะ การที่ตลาดให้มูลค่าพรีเมียมมหาศาลแปลว่าตลาดได้คิดล่วงหน้าไปแล้ว ว่าบริษัทต้องรักษาระดับการเติบโตแบบก้าวกระโดดนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไรที่ติค่ะ ก็เหมือนกับเครื่องลู่วิ่งที่มันปรับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ถ้าวิ่งตามทันก็แค่รักษาระดับไว้ได้ แต่ถ้าก้าวพลาดแค่นิดเดียวล่ะครับจะเป็นยังไง นั่นละค่ะประเด็นเลย ถ้าวันหนึ่งบริษัทเกิดสะดุด เช่น สมมุตินะคะ ไตรมาสหน้ายอดฝั่งพาณิชย์โตแค่70%แทนที่จะเป็น134%อย่างที่สัญญาไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกลไกการหดตัวของตัวคูณมูลค่าค่ะ ตลาดจะลงโทษทันทีเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตลาดจะปรับลดความคาดหวังในอนาคตลงหวบภาพเลย ซึ่งจะส่งผลให้ราคาหุ้นร่วงลงอย่างรุนแรง แม้ว่าในความเป็นจริงบริษัทก็ยังคงมีกำไรแล้วก็เติบโตอยู่ตามนะคะ โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ นี่คือความโหดร้ายของการถูกตั้งความหวังไว้สูงลิ่วค่ะ พวกเขาถูกบีบให้ต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้กลายเป็นเรื่องปกติในทุกๆไตรมาส ในทางกลับกัน ความคาดหวังที่สูงขนาดนี้ มันหมายความว่าบริษัทแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างให้สะดุดล้มเลยแม้แต่น้อยค่ะ เป็นการอธิบายความเสี่ยงที่ช่วยให้นักลงทุนมองเห็นภาพได้ครบทุกมิติเลยครับ สรุปใจความสำคัญจากการชำแหละข้อมูลเชิงประจักษ์ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วนะครับว่าอธิปไตยทางปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI sovereignty มันไม่ใช่แค่คำศัพท์หรูหราทางการตลาด ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กระแสฉาบฉวยแน่นอน แต่มันถูกแปลงเป็นตัวเลขทางการเงินเชิงประจักษ์ กระแสเงินสด และฐานลูกค้าที่เติบโตระดับทวีคูณ การระเบิดขึ้นของธุรกิจฝั่งพาณิชย์สหรัฐชี้ให้เห็นว่าโลกธุรกิจยอมจ่ายหนักมากเพื่อสถาปัตยกรรมข้อมูลที่ควบคุมได้ และใช้งานได้จริง แม้ว่าราคาที่ตลาดมอบให้จะเต็มไปด้วยความคาดหวังที่สูงเสียดฟ้าก็ตาม ข้อมูลเชิงประจักษ์ทั้งหมดนี้ถือเป็นการยืนยันสมมุติฐานเลยนะคะว่าโครงสร้างพื้นฐานทางข้อมูลเนี่ยคือขุมทรัพย์ที่แท้จริงในยุคตื่นทอง AI ค่ะ ใครที่สามารถสร้างระบบที่ให้โมเดลภาษาคุยกับข้อมูลความลับระดับองค์กรได้อย่างปลอดภัยเนี่ยคนนั้นคือผู้กำกับทิศทางของตลาดอย่างแท้จริงเลยค่ะ ก่อนจะล่ากันไปเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่น่าเก็บไปคิดต่อครับ ลองมองไปในอนาคตสัก 3-5 ปีข้างหน้า ในวันที่โมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLM ทุกค่ายอาจจะพัฒนาจนมีความฉลาดเท่าเทียมกันหมดแล้ว เพราะต่างก็ดูดซับข้อมูลสาธารณะบนอินเทอร์เน็ตไปจนหมดแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ น่าคิดนะครับว่าถ้าถึงวันนั้นมูลค่าที่แท้จริง และอำนาจการต่อรองขั้นสูงสุดเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวโมเดล AI อีกต่อไปแล้ว แต่จะตกไปอยู่กับระบบปฏิบัติการและโครงสร้างพื้นฐานที่องค์กรต่างๆ สามารถนำ AI มาสวมลงไปในข้อมูลความลับของตัวเองได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่โดนขโมยมาสมอง เป็นมุมมองที่น่าขนลุกแต่น่าสนใจมากค่ะ นี่อาจจะเป็นสมรภูมิใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับการลงทุนในทศวรรษหน้าเลยก็ว่าได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกแบบฉบับมดงานเบื้องหลังกัลยาณมิตรของเราในวันนี้นะครับคัดสรรข้อมูลเข้มข้นมาเสริมให้ถึงที่กันเลยทีเดียว แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง